ยินดีต้อนรับสู่ช่องคอร์ดอินดี้นะครับผมวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอที่1นะครับในวิดีโอชุดEA Basic นะครับ EA Basic นะครับ EA เนี่ยก็คือโปรแกรมที่เราใช้ในการเทรดนะครับใช้ในการเทรดซึ่งเทรด Forex นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยมั่วใช้โบรกนะครับโบรกของ FBS นะครับโบรกของ FBS มั่วใช้โบรกของ FBS นะครับเหตุผลที่เลือกใช้โบรกของ FBS ก็คือค่าสสูงมากแล้วก็ตั้งแต่เทรดมา2 ปี 3 ปีก็เซิร์ฟเวอร์ก็เสถียรดีนะครับแล้วก็อย่างนึงก็คือค่าน้ำนะครับค่าข้ามวันไม่ใช่ค่าสเปคค่าสเปคก็คือค่าความห่างระหว่างไม้ค่าข้ามวันนะครับข้ามวันคือ swap นะครับเราตั้งได้นะครับเราตั้งได้จาก0หรือไม่0ในที่นี้คือถ้าเราตั้งมันเป็น0เนี่ยที่เราติดดอยเนาะเราติดดอยเนี่ยมันก็ไม่เสียนะครับแล้วก็บางทีเสียค่าน้ำเนี่ยเยอะมากนะครับเผื่อเยอะกว่าค่าไม้ที่เราออกติดซะอีกครับข้อดีของ FBS ก็คือไม่เสียนั่นเองนะครับโมก็เลยใช้โบของ FBS นะครับก็ฝากถอนเร็วครับไม่ได้ช้าอะไรก็โอเคนะครับฝากได้ปกติถอนได้ปกติเร็วดีนะครับไม่ช้าเลยนะครับผมส่วนคอร์สนี้ไม่เกี่ยวกับเทรดนะครับใครต้องการที่จะเทรดก่อนที่จะมาถึงคอร์สนี้นะครับแนะนำเลยคุณต้องเทรดเป็นก่อนคุณต้องมองทางกราฟออกก่อนนะครับไม่งั้นคุณจะเขียนระบบให้มันเทรดด้วยตัวของมันเองได้ยังไงเป็นระบบออโต้เทรดได้ยังไงนะครับคุณจะต้องเทรดเป็นก่อนซึ่งมั่วก็ทำคอร์สให้แล้วนะครับก็คือคอร์สนี้เข้ามาที่ช่องนะครับกดติดตามทุกคนเลยนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ช่องไปเลยนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ด้วยนะครับผมนะครับมั่วทำไว้ให้แล้วคือคอร์สนี้นะครับผมนี่ครับสอน Forex เบื้องต้นด้วยเงิน300 บาทเพียงเงิน300 บาทนะครับคุณจะเข้าใจ Forex เองนะครับตั้งแต่การดูทางกราฟการใช้อินดิเคเตอร์พวก moving average นะครับพวก MACD พวก RSI การดูแนวรับแนวต้านซึ่งพวกนี้แหละครับเราจะเอามาเขียนโปรแกรมออโต้เทรดของเราเองนะครับซึ่งก็จะสอนในคอร์สนี้แล้วก็คอร์สอีกคอร์สหนึ่งคือคอร์สแอดวานซ์คือคอร์สในเรื่องของเวิร์กช็อปนะครับเวิร์กช็อปซึ่งตัวนั้นก็จะแอดวานซ์นะครับทำเป็นเรื่องเป็นราวได้เลยส่วนคอร์สนี้มั่วจะไปจบถึงแค่ในส่วนของเครื่องมือนะครับเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบการเทรดยังไม่ถึงขั้นเป็นระบบออโต้เทรดเลยนะครับซึ่งระบบออโต้เทรดของเราจะไปเจอในส่วนของเวิร์กช็อปนะครับส่วนตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องมือนะครับก็คือมั่วจะทำเป็นเดี๋ยวให้ดูมีไหมเนี่ยในนี้ไม่มีนะครับน่าจะไม่มีพอดีวันนี้ตลาดปิดนะครับตลาดปิดมีไหมไม่ใช่เครื่องมือตัวนี้ครับแสดงว่าตลาดปิดว่าดีมั่วอาจวันเสาร์ตลาดปิดไม่มีกราฟวิ่งนะครับจะไม่เห็นนะครับผมก็เครื่องมือนั้นนะครับก็จะมีปุ่มในการออกออเดอร์นะครับก็คือในส่วนของตัวเวิร์กช็อปของคอร์สเนี่ยนะครับก็จะไปจบในเรื่องของเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเทรดยังไม่ถึงขั้นในส่วนของการออโต้เทรดจริงนะครับผมเมื่อเราได้เครื่องมือแล้วเรารู้พื้นฐานแล้วเรารู้ว่าจะเขียนยังไงแล้วเรารู้คำสั่งคร่าวๆแล้วเราก็มาเอามาร่วมกับกรณีที่เป็นทางกราฟเห็นไหมครับทางกราฟแนวนี่คือแนวรับแนวต้านนะครับนี่คืออินดิเคเตอร์นะครับนี่คือ time frame 1 time frame 2 time frame ต่างๆนะครับนี่คือในส่วนของการดู MACD
การดู RSI Moving Average ตัวนี้ครับการดู Moving Average การดู MACD การดู RSI แล้วก็พวกนี้แหละมาประกบกันแล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยกราฟแบบนี้เนี่ยถ้าอยู่ลักษณะนี้นะเนี่ยครับอยู่ลักษณะนี้อยู่ลักษณะนี้อยู่ลักษณะนี้กราฟมันน่าจะขึ้นมันน่าจะนะครับมันน่าจะขึ้นแล้วก็เขียนโปรแกรมนะครับโปรแกรมนะครับให้มันซื้อขึ้นให้เราซื้อขึ้นปุ๊บแล้วไปถึงจุดไหนเราถึงจะขายนี่ครับนี่คือระบบออโต้เทรดนะครับในส่วนของเวิร์กช็อปที่จะต่อจากคอร์สนี้นะครับผมเกริ่นคร่าวๆย่อน้ำลายให้อยากก่อนนะครับผมเดี๋ยวคอร์สนี้เราก็โทษทีครับเดี๋ยววิดีโอนี้เราก็มาดูซิว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะครับเริ่มแรกเลยนะครับในวิดีโอในคอร์สเบสิกภาษาที่เราใช้นะครับคือภาษาอะไรเนาะ MQLC นะครับนะครับ Forex Trading นะครับเดี๋ยวนี้มันมีเมตาดาวน์โหลดMeta Trader 5 มาแล้วครับ Meta Trader 5 กำลังมาแต่คนก็ยังนิยมใช้ Meta Trader 4 อยู่ก็คือตัวนี้นะครับเพราะว่าฟังก์ชันหรืออะไรเนี่ยของ Meta Trader 4 มันจะเยอะกว่าพวกการใช้อินดิเคเตอร์ครับอินดิเคเตอร์ต่างๆเนี่ยครับอินดิเคเตอร์ต่างๆมันมีเยอะนะครับมันมีเยอะนะครับมันมีเยอะInsert Indicator นะครับมีเยอะครับให้เราเลือกใช้นะครับเพื่อจะดูว่าลักษณะทางกราฟเป็นยังไงเราจะเป็นการช่วยในการตัดสินใจซื้อขึ้นซื้อลงนะครับซึ่งในคอร์สเนี้ยโม่ก็ยังใช้Meta 4 อยู่นะครับ Meta 4 อยู่ก็คือตัวนี้ครับตัวเครื่องมือเรานี่แหละนะครับแล้วก็ใช้ภาษาก็คือMQLC อยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อความนิยมมันมูฟไปหา Meta นะครับ Meta Trader 5 โมคงจะต้องใช้ภาษาอื่นแล้วนะครับอาจจะเป็น Python นะครับหรือเป็น C บวกมั้งถ้าโมไม่ผิดนะถ้าโมไม่ผิดนะครับผมโอเคนะครับซึ่งในคอร์สนี้เนาะเราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับก็คือ MQLC เนาะภาษาที่เราใช้อันแรกเลยก็คือเรื่องของตัวแปรนะครับก็เหมือนภาษามันเป็นภาษาครับมันก็เหมือนภาษาทั่วไปเรื่องของตักก็คือ if else นั่นเองครับ if else มันใช้งานยังไงภาษา MQLC เนี่ยมันมีตัวแปรมันเขียนแบบไหนนะครับมันเขียนยังไงนะครับเสร็จแล้วก็เรื่องของเรื่องของลูปนะครับ4เรื่องของลูปแยกของเมธอดมีกี่ประเภทมี4ประเภทที่มีการรับค่าอย่างเดียวเมธอดที่มีการรับค่ามีการส่งค่าออกอย่างเดียวเมธอดที่มีการรับและมีการรับค่าแต่ไม่ส่งค่าแล้วเรารู้พื้นฐาน4ตัวนี้นี่คือคร่าวๆนะครับนี่คือหัวข้อหลักๆแต่มันก็จะมีพวกแทรกก็เมื่อเสร็จเมธอดปุ๊บเราก็ต้องทำ GUI ก็คือเรื่องของปุ่มนะครับเรื่องของพวกปุ่มเนี่ยเราจะสร้างปุ่มขึ้นมาได้ยังไงเราจะเขียนเมื่อเราสร้างปุ่มคลิกปุ่มแล้วปุ๊บเราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องของอีเวนต์เมื่อเรากดปุ่มปุ๊บจะให้มันเกิดอะไรอย่างเช่น
ในเรื่องของที่มั่วสร้างเนาะก็จะมีกดปุ่มปั๊บนะครับระบบก็จะเช็คว่าพอร์ตเนี้ยนี่ในเวิร์กช็อปนะนี่ในเวิร์กช็อปเลยปั๊บล็อกอินปุ๊บระบบก็จะเช็คว่ามีสิทธิ์นะครับมันจะไปเชื่อมกับ API ที่มั่วไว้บนโฮสต์นะครับอันนี้มีสอนหมดนะครับในคอร์สปั๊บมันก็จะเชื่อมเช็คดูซิว่าคุณมีสิทธิ์ไหมคุณมีสิทธิ์ในระบบของเราไหมแล้วสิทธิ์ของคุณมีสิทธิ์ในพอร์ตไหมพอร์ตคุณเป็น FBS ไหมอย่างเงี้ยนะครับล็อกอินเข้าไปเป็นชั้นผ่าน API นะครับผมอันนั้นคือเวิร์กช็อปครับโอเคเมื่อเรารู้อีเวนต์แล้วนะครับได้อีเวนต์เนี่ยอันนี้คือพื้นฐานแล้วนะครับเสร็จแล้วปุ๊บต่อไปเราก็เรียนรู้เรื่องของการออกออเดอร์แล้วนะครับนี่คือพื้นฐานแล้วหลักๆมีแค่นี้แล้วเรื่องที่7จะเป็นเรื่องเซลล์ออเดอร์บายปุ๊บเรื่องที่8เรื่องของการปิดนะครับก็พูดการปิดไม้ที่เราออกแล้วกันก็อาจจะมีปุ่มเห็นไหมครับสังเกตข้อ6ไหมมั่วมีปุ่มและปุ่มของมั่วมีอีเวนต์และนะครับมั่วก็กดปั๊บให้มันออกออเดอร์บายออเดอร์เซลล์แล้วแต่มั่วจะเขียนมีปุ่มหนึ่งไว้ปิดออเดอร์นะครับอาจจะเป็นปิดออเดอร์เฉพาะหมายเลขนี้นะครับหรือปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับนะครับนี่คือพื้นฐานของคอร์สนี้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเมื่อเราได้พื้นฐานพวกนี้แล้วปุ๊บนะครับออกมาอันนี้มั่วไม่ได้พูดเรื่องเทสเรื่องรันนะเพราะปกติเรื่องรันเรื่องเทสมันอยู่ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นเขียนเรื่องของเขียนโปรแกรมอยู่แล้วนะครับซึ่งเวิร์กช็อปของมั่วนะครับเวิร์กช็อปของมั่วจะเป็นเครื่องมือครับเป็นเครื่องมือที่ช่วยอำนวยในการนะครับที่มั่วจะสอนก็คือเป็นเครื่องมือที่เวลาเราจะเทรดเนี่ยนะครับเราจะไม่เทรดบนนี้เพราะเราคุมไม่ได้เราคุมเราปุ๊บถ้ามันเกินในส่วนของมันเขาเรียกอะไรถ้ามันโอเวอร์เทรดแล้วถ้าเรากดตรงนี้ก็ยังจะเทรดได้เรามีเงินเท่านี้นะครับเรามีเงินเท่านี้เราจะออกได้กี่ไม้นะครับเราจะออกได้กี่ไม้แล้วถ้ามันออกเกินนะให้มันออกไม้ไม่ได้นะครับให้มันออกไม้ไม่ได้มันจะต้องมีเมสเสจเตือนนะครับแล้วก็มีข่าวนะครับแล้วก็มีข่าวช่วยแสดงว่าในส่วนของตัวเนี้ยในส่วนของเวิร์กช็อปดึงข่าวนะครับดึงข่าวเข้ามานะครับดึงข่าวเพื่อที่เราจะช่วยนะครับช่วยในการตัดสินใจของเราว่าเฮ้ยแดงเนี่ยเราจะเทรดไหมเราจะวางไม้ไหมหรือเราจะปล่อยหรือเราจะนั่งทับมือนะครับเราจะนั่งทับมือหรือเราจะเสี่ยงแดงเนี่ย EU แดงเนี่ยลงแน่เนี่ยครับลงแน่จัดเลยกดเซลล์ปั๊บเนี่ยเป็นต้นนะครับนี่คือพื้นฐานของคอร์สนี้ทั้งหมดนะครับที่คิดว่าน่าจะจำเป็นนะครับ
น่าจะจำเป็นเอาไปใช้ในส่วนของการทำเวิร์กช็อปนะครับซึ่งก่อนจะลงเวิร์กช็อปจริงๆเนี่ยโม่ก็ต้องไปสอนในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเพื่อจะออกออเดอร์ตามพวก MACD ดูยังไงเปรียบเทียบยังไง MACD ออกออเดอร์แบบไหน Moving Average ออกออเดอร์แบบไหน RSI ออกออเดอร์แบบไหนเสร็จแล้วปุ๊บเราอาจจะ EA เราอาจจะออกออเดอร์ตามนี้ออกออเดอร์ตามนี้ออกออเดอร์ตามนี้ครับให้ระบบมันเทรดเองนะครับเมื่อเทรดจุดหนึ่งปุ๊บเมื่อมันติดค้างมากอาจจะมีการแก้พอร์ตอย่างเงี้ยครับซึ่งโม่ก็จะอธิบายตรงนี้ก่อนที่จะมานั่งพาทำในส่วนของเวิร์กช็อปจริงๆนะครับนี่คือคอร์สคร่าวๆนะครับคอร์สคร่าวๆในส่วนของเบสิกของเรานะครับในส่วนของคอร์สนะครับ EA Basic นะครับด้วยภาษา MQLC นะครับ MQLC นะครับโอเคนะครับคิดว่าน่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการเนาะแต่ถ้ามันมีอะไรจะแทรกนะครับแทรกเข้ามาที่นอกเหนือจาก9ข้อนี้นะครับโม่ก็จะแทรกเข้ามานะครับก็ตามโม่ไปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากบอกต่อฝากแชร์คอร์สได้อยู่รอดปลอดภัยยังไงก็ขอบคุณมากครับเจอกันที่วิดีโอต่อไปนะครับผมครับ